สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดประกาศเตือนอีกพายุดีเพรสชันโคงูมะจับตาฝนถล่มหนัก25จังหวัดระวังผลกระทบอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วยวันที่13มิถุนายน2564กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศพายุดีเพรสชันโคงูมะฉบับที่9ลงวันที่13มิถุนายน2564ระบุว่าเมื่อเวลา 13 มิถุนายน 64พายุโซนร้อนโคงูมะได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเพรสชันแล้วโดยเมื่อเวลา 16 นาฬิกามีศูนย์กลางอยู่ห่างจากทางด้านตะวันออกของเมืองหลวงพระบางประเทศลาวประมาณ200กิโลเมตรหรือที่ลัติจูด 20.0 องศาเหนือรองจิจูด 103.5 องศาตะวันออกโดยกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ15กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีความเร็วสูงสุดไกลศูนย์กลางประมาณ55กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นความกดอากาศต่ำในระยะต่อไปลักษณะเช่นนี้ส่งผลทำให้ร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณตอนบนของภาคเหนือและประเทศลาวตอนบนทำให้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์เลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารขอนแก่นมหาสารคาม101ยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษและอุบลราชธานีขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังผลกระทบจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วยจึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา www.tmd.go.th หรือ 023994012-13 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงประกาศณวันที่ 13 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 เวลา 17 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับต่อไปในวันที่ 13 มิถุนายน 2564 เวลา 23 นาฬิกาท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ